ปืนเขามือนะลูกไฟเรียนก่อนกินเฮ็ดไฟเอ้ยเรียนก่อนกินเฮ็ดโอ้ลูกถือหัวพี่กันเนาะแย่จะน้อยเนาะเห็นนมไม่ได้เห็นนมไม่ได้ปืนฝนตกปืนเปียกเนี่ยประมาณนี่ทั้งหมดนี่เนาะเนาะไม่งั้นว่าของกินหมูนี่นะเนาะนี่หมูซื้อ17 บาทนี่17 บาทนี่กินไหมขอมือหน่อยขอมือหน่อยลูกไฟเรียนก่อนกินเฮ็ดไฟเอ้ยเรียนก่อนกินเฮ็ดโอ้ลูกถือหัวพี่กันเนาะแย่จะน้อยเนาะเห็นนมไม่ได้เห็นนมไม่ได้ให้เกิดก่อนไม่กินอ่ะพูมาเอานมให้น้องกินนี่พูไม่กินนี่เหรออร่อยกินไหมไม่กินมันจะกินขนมอะไรหรอขอมือแล้วขอมืออีกแล้วไปปุ๊บอะไรให้มันเจออะไรไม่ชอบสีเขียวมันไม่ชอบสีแดงสีแดงแต่มันไม่ชอบสีเขียวนั่งที่ก้อนน้องไม่กินเหรอฮะแม่ก้อนพระเอกนี่แม่เอาบางเฟืองนะเฟืองเอาเชือกก้านสีหน่อยลูกถ้ามันแตกนะเอาไปวางนี้วางไว้โต๊ะนะลูกโอ้นี่โต๊ะหน้าหมดนี่ก็น่าจะพอ
ตรงนี้ไม่เอาหลายพวงเนี่ย อืม ไม่ได้ใหญ่ อืม มันจะเยอะขนาดเมื่อป้ามาเก็บทีให้มาเก็บทีนึงกูต้องเก็บ6 ต้นเลยฝนตกหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ตัวหรอกมันน้ำค้างอยู่กับใบไม้มันลมไปเดิน หลายพวงต้นต้นนี้นี่แดงสวยๆทั้งนั้นเลย เสียนี่มันไม่เสียมันไม่เอาแต่มันจะได้ปลูกมันจะได้งอกหน่อยเออ หลุดอะไร ดกแล้วมาเบิ่ง
อ